ปฏิเสธไม่ได้ว่างานคือส่วนสำคัญในชีวิตของผู้คนมากมายและถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาเรื่องงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งเนื้องานเองแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้บั่นทอนสุขภาพจิตของคุณไม่มากก็น้อยและถ้าเรามาบอกกับคุณว่าเรามี Magic Tips ที่จะทำให้ปัญหาเรื่องงานที่คุณเจอหมดไปและยังทำให้คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดให้ใครต่อใครก็อยากจะทำงานร่วมกับคุณ คุณว่า Magic Tips นี้น่าสนใจไหมคะ ถ้าน่าสนใจแล้วก็เราไปถอดบทเรียนจากหนังสือเรื่อง Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักกันค่ะ ผู้เขียนคือคุณซากุระอิริโกะเคยทำงานให้กับ Oriental Land และได้เคยอบรมบุคลากรให้กับ Disneyland เกือบ 100,000 คนตลอดช่วงระยะเวลา 17 ปีที่เธอทำงานอยู่ที่นั่น เธอเลยมีความคิดที่จะรวบรวมเคล็ดลับการฝึกอบรมรวมทั้งประสบการณ์ที่เธอได้เจอระหว่างการทำงานที่ Disneyland มาถ่ายทอดเป็น 50 เคล็ดลับที่น่าสนใจ และทั้งหมดก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือ Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักในคลิปนี้เราได้รวบรวมเอาเฉพาะเคล็ดลับที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะคะคงจะเอามาหมดทั้ง50เคล็ดลับไม่ได้แน่ๆค่ะแล้วเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อนนะคะสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์กับผู้คนในที่ทำงานไม่ราบรื่นเพราะการสร้างกำแพงในใจวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ของดิสนีย์แลนด์ก็คือการให้พนักงานของตัวเองลองนั่งรถเข็นหรือลองปิดตาเพื่อสัมผัสกับความรู้สึกของผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายเพื่อที่พนักงานจะได้สามารถให้ความช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วยความเข้าใจมากขึ้นเราจะเห็นได้บ่อยๆว่าเวลาเกิดปัญหาในที่ทำงานของเรามักจะเกิดจากการที่แต่ละฝ่ายมองแค่ผลประโยชน์ของตัวเองไม่มีใครอยากทำงานมากขึ้นหรืออยากเสียผลประโยชน์ทำให้งานไม่คืบหน้าไปไหนหรือปัญหาก็ยังค้างคาแบบนั้นเหมือนเดิมซึ่งวิธีแก้ไขก็คือแต่ละฝ่ายอาจจะต้องลองลดกำแพงของตัวเองลงมาเพื่อเปิดใจคุยกันแชร์กันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและหาทางแก้ไขร่วมกันเพื่อประโยชน์ขององค์กรจะดีกว่าค่ะแต่ข้อนี้เป็นเรื่องที่ฟังดูง่ายแต่เอาเข้าจริงๆทำได้ยากมากนะคะที่จะให้แต่ละคนลดกำแพงของตัวเองแล้วฟังกันและกันอย่างเปิดใจ 2. ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ได้รับมาก่อนแล้วค่อยให้ทีหลังแต่เป็นสิ่งที่ต้องให้ก่อนแล้วค่อยรับมาวอลต์ดิสนีย์เคยกล่าวว่าการให้คือความสุขสูงสุดคนที่มอบความสุขให้ผู้อื่นจะได้รับความสุขและความพึงพอใจเป็นการตอบแทนดังนั้นถ้าคุณสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือสามารถให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานคุณหรือการพูดขอบคุณเมื่อเพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลือคุณสิ่งเหล่านี้เป็นการให้ที่คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาททั้งยังช่วยสร้างความรู้สึกที่ดีในการทำงานร่วมกันในอนาคตได้อีกด้วยนะคะจำไว้ว่าคุณไม่สามารถทำงานสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ 3. ข้อนี้อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังหมดไฟในการทำงานตอนนี้หนังสือบอกว่าคนที่มีความกระตือรือร้นมักจะมีคำตอบให้กับ3คำถามข้อนี้ข้อแรกก็คือคุณทำงานไปเพื่ออะไรข้อที่2ตอนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จและข้อที่3เป้าหมายในการทำงานของคุณตอนนี้คืออะไรลองเขียนคำตอบของทั้ง3ข้อนี้ลงบนกระดาษแล้วลองอ่านมันดูนะคะเพื่อจะช่วยให้คุณได้ค้นพบแพชชั่นบางอย่างในตัวคุณที่ได้หลงลืมไปและอาจจะทำให้การทำงานของคุณมีความสนุกและเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้ค่ะข้อ4ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะในการสร้างความกระตือรือร้นในการทำงานให้กับคุณตลอดเวลาคือให้คุณลองกลับไปนึกถึงความรู้สึกวันแรกที่คุณเข้ามาทำงานคุณจะมีความรู้สึกตื่นเต้นอยากทำผลงานของคุณให้ดียิ่งขึ้นและอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแต่พอเมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกเหล่านี้ก็ลดน้อยหายไปตามกาลเวลาดังนั้นหนังสือเล่มนี้เลยแนะนำว่าถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าขาดความกระตือรือร้นให้ลองนึกถึงความรู้สึกในวันแรกที่คุณได้เริ่มงานเขียนถึงสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำและอยากพัฒนาให้ดีขึ้นและคอยหยิบมันขึ้นมาดูบ่อย
ว่าตอนนี้ความตั้งใจนั้นสำเร็จไปแล้วหรือยังเพื่อที่จะได้กระตุ้นให้คุณกลับมามีไฟในการทำงานอีกครั้ง 5. ความสามารถของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสื่อสารกับตัวเองข้อนี้หนังสือหลายเล่มก็มักจะพูดไว้นะคะมันก็คือเรื่องของการ self talk คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองจะเป็นตัวกำหนดความคิดรวมถึงการกระทำของคุณเช่นถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนไม่เก่งไม่มีความสามารถเมื่อคุณได้รับมอบหมายงานที่นอกเหนือจากงานรูทีนคุณมักจะมีความกังวลจดจ้องไม่ยอมลงมือทำมันสักทีสุดท้ายงานก็ไม่สำเร็จดังภาพที่คุณคิดไว้ในตอนแรกแต่ถ้ากลับกันคุณหมั่นพูดกับตัวเองบ่อยๆว่าคุณมีความสามารถคุณมีความมั่นใจในตัวเองดังนั้นเมื่อเจอสถานการณ์ที่ท้าทายคุณก็มักจะมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกน่าทดลองและคุณก็จะมีภาพในหัวว่าคุณทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายได้อย่างแน่นอนคุณจึงลงมือทำมันอย่างไม่กลัวส่งผลให้ผลลัพธ์มันออกมาดีดังนั้นฝึกพูดกับตัวเองด้วยคำพูดในแง่บวกมันจะช่วยส่งเสริมความเคารพนับถือในตัวคุณเองนอกจากนี้ก็ให้หมั่นคิดถึงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่คุณทำได้ในแต่ละวันวิธีนี้ก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณได้อีกด้วยนะคะ 6. เลข 4 คือ Magic Number หมายความว่าความจำระยะสั้นของเราสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ไม่เกินครั้งละ 4 อย่างดังนั้นคุณสามารถเอาตัวเลขนี้มาใช้ในการทำงานได้เช่นการสื่อสารที่ควรคิดเนื้อหาให้กระชับไม่ควรซับซ้อนเกิน 4 ขั้นตอนเพราะผู้รับสารจะจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้หรือเรื่องของการจัดการงานที่ต้องทำอาจจะเซตงานที่ทำในแต่ละวันให้ไม่เกิน 4 อย่างต่อวันเพราะถ้ามากกว่านี้นอกจากคุณจะทำงานไม่ทันแล้วงานก็ออกมาไม่มีประสิทธิภาพอีกด้วยสมองคุณอาจจะจำลิสต์งานที่ต้องทำในแต่ละวันไม่ได้ทั้งหมดหรอกค่ะเพราะฉะนั้นลองเอาหลักการ Magic Number ไปใช้ในการทำงานดูนะคะ 7. ค้นหาข้อดีของเพื่อนร่วมงานแล้วกล่าวชมปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนต้องการการยอมรับอยากได้รับคำชมเชยดังนั้นเมื่อเราเห็นเพื่อนร่วมงานทำอะไรที่ดีควรที่จะแสดงความชื่นชมออกไปอย่างจริงใจและจริงๆสิ่งนี้ก็ควรสร้างเป็นวัฒนธรรมองค์กรด้วยซ้ำเพราะการชมเชยนอกจากจะเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานแล้วพนักงานคนนั้นเขายังได้รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่เขาควรจะทำต่อไปและองค์กรก็สนับสนุนการกระทำแบบนั้นทำให้พนักงานมองเห็นภาพชัดขึ้นว่าองค์กรคาดหวังอะไรในตัวเขาบ้างการชมเชยผู้อื่นก่อนจะทำให้ผู้ฟังเปิดรับหรือยอมรับผู้ที่กล่าวชมเชยมากขึ้นเมื่อยอมรับมากขึ้นถ้าคุณต้องการให้เขาปรับปรุงหรือแก้ไขในเนื้องานตรงไหนคุณสามารถที่จะบอกเขาออกไปได้เลยเพราะตอนนั้นผู้รับสารจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคุณมากขึ้นและมีแนวโน้มที่จะนำสิ่งนั้นไปทำตามอีกด้วยลองเอาไปใช้ดูนะคะฝึกชมผู้อื่นอย่างจริงใจ ข้อ 8ข้อนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ไม่กล้าปฏิเสธและรับเรื่องต่างๆทั้งหมดมาทำเองเพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณไม่ดีแต่ในหนังสือเล่มนี้ก็ได้เสนอไอเดียว่าเมื่อคุณเจอเรื่องยากๆหรือสถานการณ์ลำบากให้คุณกล้าที่จะปฏิเสธแต่คุณอาจจะไม่ได้แค่บอกปัดแล้วจบไปนะคะคุณอาจจะต้องบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำเรื่องนี้ให้ไม่ได้พร้อมทั้งเสนอแผนหรือไอเดียเพื่อช่วยอีกฝ่ายวิธีนี้นอกจากคุณจะสามารถบอกความต้องการของคุณไปตรงๆได้แล้วอีกฝ่ายก็ไม่ได้รู้สึกแย่กับคุณเพราะคุณได้บอกถึงเหตุและผลและแชร์ไอเดียหรือวิธีแก้ปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะสมให้กับเขาอีกด้วยข้อ 9 ข้อนี้ถือว่าเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้หลายต่อหลายคนเติบโตก้าวหน้าแต่เป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยากนั่นก็คือการเปิดใจรับฟังคำแนะนำในหนังสือบอกว่าการที่อีกฝ่ายแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์คุณแสดงว่าคนเหล่านั้นกำลังคาดหวังในตัวคุณคนที่เปิดใจรับฟังสามารถเห็นข้อผิดพลาดในตัวเองพร้อมทั้งปรับปรุงคนเหล่านี้มักจะเติบโตหรือมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานดังนั้นหากมีใครแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์การทำงานของคุณให้คุณลองเปิดใจรับฟังก่อนเพราะบางทีความคิดเห็นของเขาอาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามและถ้าความคิดเห็นนั้นมีประโยชน์ก็อย่าลืมขอบคุณคนที่เขาให้ความคิดเห็นกับคุณด้วยนะคะที่กล้ามาบอกจุดที่ต้องพัฒนาแก้ไขกับเราตรงๆแต่ถ้าบางความคิดเห็นนั้นไม่เกิดประโยชน์
ก็อยากให้คุณวางใจเป็นกลางแค่รับฟังแล้วปล่อยผ่านไปฝึกแบบนี้บ่อยๆจะทำให้คุณเป็นคนที่พร้อมรับฟังผู้อื่นและเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ค่ะข้อ10หนังสือแนะนำว่าให้ลองพึ่งพาคนอื่นที่คุณไม่ชอบหน้าดูโดยปกติถ้าคนที่เราไม่ชอบหน้าเนี่ยเรามักจะเลี่ยงที่จะพูดคุยด้วยอย่าหวังเลยว่าจะขอความช่วยเหลือเลยค่ะแต่ในหนังสืออยากให้คุณลองขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นหรือขอความเห็นจากพวกเขาแน่นอนว่าคนที่คุณไม่ชอบหน้าส่วนใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดหรือสิ่งที่คุณทำแต่การที่คุณได้รับความคิดเห็นหรือไอเดียอีกด้านหนึ่งก็อาจจะทำให้คุณมองปัญหาได้รอบด้านมากขึ้นแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นข้อนี้ยอมรับนะคะว่าอาจจะยากแต่ถ้าเราทำได้คุณน่าจะได้ความคิดเห็นหรือไอเดียที่เฉียบคมมากขึ้นแน่นอนค่ะข้อ11ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนอาจจะตั้งเป้าหมายก็ได้ว่าใน1 สัปดาห์คุณจะลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนสัก1 อย่างเริ่มจากอะไรเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะที่อยากให้ฝึกแบบนี้ก็เพราะว่าคนเรามักไม่ชอบออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองจึงไม่อยากลองทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนแต่คุณรู้หรือไม่คะว่ายิ่งคุณทำพลาดมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งก้าวหน้าและเติบโตได้เร็วขึ้นเท่านั้นเพราะความสำเร็จไม่เคยสอนอะไรใครค่ะความผิดพลาดและความล้มเหลวเท่านั้นที่จะทำให้คุณคิดทบทวนว่าคุณต้องแก้ไขปรับปรุงตรงไหนอยากให้คุณลองเริ่มทำในสิ่งที่คุณอยากทำแต่ไม่กล้าลงมือทำสักทีดูค่ะเพราะถ้าล้มเหลวคุณก็จะได้ประสบการณ์แต่ถ้าประสบความสำเร็จคุณก็จะได้ผลตอบแทนแบบที่คุณต้องการยังไงก็มีแต่ได้กับได้นะคะและเมื่อเริ่มลงมือทำแล้วอยากให้คุณใส่ความอดทนและความสม่ำเสมอลงไปด้วยนะคะเพราะสิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยให้คุณไปถึงสิ่งที่คุณต้องการได้ค่ะ12อย่าแบกรับงานมาทำคนเดียวคุณเป็นหรือเปล่าที่งานยุ่งมากเพราะไม่ยอมแบ่งงานให้คนอื่นทำอาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างเช่นไม่เชื่อใจฝีมือคนอื่นหรือคุณเป็นพวก perfectionist หรือตัวคุณก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งงานอะไรให้ใครเลยเหมาคนเดียวซึ่งการรับงานมาทำคนเดียวไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะนอกจากจะทำให้คุณทำงานหนักเกินไปแล้วคนในทีมของคุณก็ไม่ได้เติบโตหรือพัฒนามากขึ้นเพราะพวกเขาก็ได้ทำแต่งานเดิมๆสิ่งที่คุณต้องคิดไว้เสมอในการทำงานก็คือคุณไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ดังนั้นคุณต้องกระจายงานให้กับคนอื่นและสิ่งสำคัญในการกระจายก็คือคุณต้องบอกทุกคนว่างานชิ้นนี้ทำไปเพื่ออะไรมีเป้าหมายอะไรเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและเห็นภาพของงานชิ้นนี้เหมือนกันแล้วคุณลองแบ่งงานตามความถนัดหรือความเชี่ยวชาญของแต่ละคนส่วนคุณจะได้มีเวลามาโฟกัสกับชิ้นงานที่มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำได้เป็นอย่างไรบ้างคะกับการถอดบทเรียนจากหนังสือดิสนีย์แลนด์ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักคุณชอบ Magic Tips ข้อไหนและจะเอาข้อไหนไปใช้บ้างบอกเล่าให้กันฟังผ่านทางคอมเมนต์ได้นะคะและถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีจังอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะและก่อนจากกันทางช่องได้เริ่มทำ TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage แล้วนะคะถ้าใครสนใจวิดีโอสั้นไปติดตามได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ description และสุดท้ายขอฝากคำคมจาก Walt Disney ที่พูดไว้ว่าทุกความฝันของเราสามารถเป็นจริงได้เพียงแค่เรากล้าที่จะไล่ตามมันหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ